แล้วคณะอะไรคณะอะไรมาจากไหนคณะอะไร จบรัฐศาสตร์ จบปริญญาโทรัฐศาสตร์ด้วยเหรอ ไอตีอะผมรัฐศาสตร์โทผมไม่บอกคุณมาจบสาขาอะไร เออโอเคโอเคอ่ะทำไมเวลาถามผมบอกคุณได้ทำไมคุณบอกผมไม่ได้อ่ะจบปริญญาโทแล้วเนี่ยฮะโอ้นะที่ผมไม่บอกที่ไม่บอกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ครับเพราะถ้าผมบอกอายใช่ไหมว่าผมจบเพราะอายใช่ไหมว่านะเอาไปเดี๋ยวสามสมัยนี้ปริญก็ไปหาญาโทมันเรียนกันง่ายขนาดนี้นะเออนี่จะไปขอออกทีวีเหรอคุณคิดว่าเขาจะเอาทีวีเนี่ยคุณเข้าใจผิดว่าทีวีหรือส้วมเนี่ยใครอยากจะไปออกทีอันนี้วีก็ได้เหรอฮะตลกคุณน่ะนะพี่ ไม่ควรจะคนมีค่าน้อยกว่าหมานะคุณมาร์คผมจะบอกคุณไว้นะแต่ชีวิตคุณมีค่าน้อยกว่าหมาอีกแล้วตอนนี้นะซึ่งไม่มีราคานะผมว่าFCหมาผมยังเยอะกว่าคุณอีกตอนนี้นะคุณบอกชีวิตผมมีค่าน้อยกว่าหมาคุณอะมีค่าน้อยกว่าขี้กองหนึ่งชีวิตคุณ โอเคแต่ไม่เป็นไรนะมีค่าน้อยกว่าขี้แต่คุณก็ยังมาตามดูนะครับยังมาตามดูคุณเห็นชีวิตตามส่องนะครับนะไม่ควรแล้วกูไปลงเห็นหลายรอบเลยนะมึงเนี่ยนะจนกูจำได้ละพัฒพงศ์เนี่ยนายสากลอะไรนะเห็นจำอะไรนี่มาอีกแล้วนะมึงไม่ชอบกูก็อยู่ถามมึงไม่ชอบกูจะไปดูทำไมวะจะมาก็ผมหาเรื่อง คุณเห็นเหมือนกันผมก็ไม่ได้กลัวคุณอันที่จริงผมแล้วไงไม่กลัวนะ แล้วจะมาหาเรื่องทำไมเนี่ยถ้าไม่ชอบก็บล็อกจบแล้วจะมาหาเรื่องทำไมเนี่ย เรื่องไงคุณท้าตีท้าต่อยอ่ะผมได้ทุกผมไม่ใช่ไม่ได้ทุกเมื่อผมยังต้องทำมาหากินแต่ผมว่าใกล้คุณอ่ะนะอ่าผมจะไม่ต้องไปต่อยคุณให้เสียมือหรอกครับนะก็คุณก็คุณพูดไปไม่ถึง10 นาทีคุณจะกระทงกระทืบถ้าเจอคุณเอ้าคุณพูดลุมเหมือนบ้านกระทืบไงไอ้เหี้ยคุณจะกระมึงทืบจะไปต่อยทำไมเล่าไอ้เหี้ยมีเงินแล้วโง่เหรอกูไม่ใช่นักเลงไม่ใช่นักมวยไอ้บ้าถ้ากูเอาดีมีทางนักมวยเงินแล้วก็แบบนี้กูก็เป็นแชมป์โลกมาดิไอ้เหี้ยกูรู้กูต่อยมวยไม่เก่งกูเลยมาทำธุรกิจคนอื่นไม่ได้ธุรกิจไอ้บ้าเป็นถ้ากูไปนักธุรกิจต่อยมวยนี่ถ้ามึงสำคัญจะกระทืบโดนเองผิคนอื่นเนี่ยดกันมานะ ทำไมกูต้องไปเที่ยวท้าตีท้าต่อยเขาอย่างนั้นกูตลกมากทำไมกูต้องไปต่อยคนตรงนี้ฮะแล้วเกิดกูต่อยชนะฟังไว้นะกูได้ขึ้นมากูต่อยชนะนับกูได้อะไรขึ้นมาปีที่เฮ้ยแล้วมันกูต่อยแพ้บอกว่าจะว่ากูจะไอ้บ้าโอ้พอมาพูดอีกโอ้ไม่ต้องมึงคิดบอกมึว่าจะลดงคิดเหรอว่าใครท้าความไม่กูต้องชกหมดอะฮะยังโอ้กลับไปกลับมาเลยโอ้โหกูจะลองเถียงไม่ได้ดูมึงดูว่าคนจบปริญเนี่ยญาโทเนี่ยนะมันจะเป็นยังไงมึงถามนี่ว่ามันมีไหมคนไหนบ้างที่แม่งแบบทำธุรกิจจนร่ำรวยแล้วแม่งไปเที่ยวไปไล่ต่อยไล่ตีเขาน่ะมีเหรอเออ กูก็จะเอาดีก็คนักมวยนอย่างมึงกูจะมาทำงานทำไมอ่ะก็คนอย่างมึงไงท้าคนนู้นคนนี้เออโอ้ตะพมึงงศ์ถ้ามึงไม่อ่ปากเสียมึงจะมีาสาวดีนะครับนี่บอกว่านะครับบัณฑิตรัฐศาสตร์จากราชภัฏนะครับผมไม่รู้ราชภัฏไหนนะขออภัยนะครับมีลูกศิษย์แบบนี้นะครับเสื่อมเสียเลยนะครับนะดีแล้วที่ผมไม่ถามเพราะว่าราชภัฏมีหลายสาขานะครับหลายที่นะครับนะมึงไม่ต้องบอกอย่าเผื่อพูดชื่อไปนะเดี๋ยวกูจะเดือดร้อนนะครับการมีบัณฑิตโง่ๆนะครับเห็นไหมครับว่าเนี่ยนะครับเรียนรัฐศาสตร์นะครับคุณควรจะรู้ด้วยว่า ผมอาจโอ้ท่านเท่านายอะไรนะคนนี้นะไม่นะหรอกนะแต่ว่าคุณรู้ไหมว่าบางทีมันเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานผมและนี่คือเว็บไซต์ของผมมันคือเพจของผมนะครับถ้าคุณเข้ามาฟังคุณก็ฟังอย่างมีมารยาทไม่ใช่มาละด่าผมเมิดมึงเนี่ยมึงก็ไปฟ้องมึงก็ไปฟ้องครับถ้ากูละเมิดมึงไปฟ้องได้เลยครับกูขี้กูเกียจยอมรับเสียเวลาเสียครับแต่มึงเวลาเสียเวลานะแค่หลอกหมานี้ มาด่าก็พอแล้วนะ อย่างน้อยกูได้เอามีอะไรพูออกดมาในไลฟ์ว่ามึงมีทัศนคติกับคนไทยผมไม่เคยอายนะครับผมเป็นคนอีสานนี่โดนตาหน้ามาโอ้ผมยอมรับผมก็แต่บางเรื่องผมก็รู้ผมไม่โอ้โหใช่ว่าผมโง่นี่ครับซะทุกจบปริญญาโทนะครับไอ้เหี้ยจบปริญญาโทปริญญาตรีรัฐศาสตร์ปริญญาโทสาขาไม่บอกครับเอ๊ะที่ไหนว่าเปิดสาขาไม่บอกอ่ะ เอ้ยใครพอรู้ไหมสาขาไม่บอก อันที่จริงครับถ้าบอกไปเดี๋ยวมึงสาวกเฮ้ยมึงก็ไปเหยียดมหาลัยขนาดกูมึงดียังเหยียแล้วอย่าไปดมันมาบอกเลยนะเสื่อมเสียอย่าไปบอกนะอย่าไปบอกกันนะว่าจบที่ไหนมานะสงสารมหาลัยนะอย่าไปบอกกันเลยนะนะเขาไม่สงสาหรือว่ารครับนะสงสารมหาลัยนะอย่าไปบอกนะว่าผมนี่
นะ ไม่ใช่ ไอ้ประกาศนียบัตรที่ซื้อมาเนี่ยนะครับก็เอาเก็บไว้นะอย่าไปโชว์ที่ไหนนะเดี๋ยวเขารู้นะจบรัฐศาสตร์ยังไม่รู้เลยนะว่า อะไรควรอะไรไม่ควรนะครับนะแค่คุณไม่เข้ามากวนตีนผมก็จบไปแล้วนะผมก็ต่างคนต่างอยู่ จะเข้ามากวนตีนเพื่ออะไรนะครับนะ ถ้ามึงถามกูจะเข้ามาทำไมครับ มึงอะไรไม่ควรมึงก็จะรู้ครับ แล้วมึงควรทำแบบ ที่ นี้ คนดู3,000 กว่าคนเนี่ย3,800 คนเนี่ย ดูดิครับเนี่ยนะนี่มันชิเพจของผมนะ เออ ไม่เข้ามาดูก็ไม่ได้ว่านะเอ้ยเข้ามาถึงมาด่าเจ้าของเพจก็เนี่ยคุณเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ยกินยา เอาแล้ ผิด ว ห มึ รื ง อเปล่า ด่า อ้าวแล้วมึง เรื่อง ไม่เข้า มัน มา ไม่ กูจะด่ามึงได้เหรอฮะอยู่ดีเข้า เรื่อง มา ไม่ได้ เนี่ย เกิด มึงก็ต้องพูดไปดิ